เมื่อหลายปีก่อนนะครับช่อง PBD Channel ของเรานะครับเคยรีวิวเมาส์ Corsair Saber ตัวแรกนะครับซึ่งตัวนั้นน่ะเขาจะเป็นเมาส์ทรงออกแนวไฮบริดหน่อยๆนะครับจะมีความผสมมือขวานิดๆนะครับแล้วก็น้ำหนักประมาณ80กรัมซึ่งก็ถือว่าหนักมากๆเลยในยุคนั้นแล้วก็ในปี 2025 นี้นะครับ Corsair เขาก็ออกเมาส์ Saber V2 มานะครับซึ่งถ้าผมจะบอกว่ามันเป็นการอัปเกรดจากรุ่นแรกผมก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นนะครับเพราะเขามีการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเรียกได้ว่าเป็นเมาส์คนละตัวกันเลยซึ่งตามเป้าหมายที่ทาง Corsair อยากจะทำครับคือเขาอยากจะทำเมาส์ Saber V2 ตัวนี้เป็นเมาส์ที่เบาที่สุดในโลกครับคลิปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับว่ามันจะเบาแค่ไหนครับขอเชิญพบกับรีวิว Corsair Saber V2 ครับก็เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ Saber V2 ตัวนี้ครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยรีวิวรุ่นแรกไปนะครับแล้วผมก็จะบอกว่ามันมีความแตกต่างกับรุ่นแรกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยซึ่งถ้าเกิดจะบอกว่ามันเป็นการต่อยอดจากรุ่นแรกผมไม่อยากจะพูดอย่างนั้นเลยเพราะว่ารูปทรงเปลี่ยนน้ำหนักเปลี่ยนทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงหมดนะครับแล้วก็ทาง Corsair เขามีการอัปเกรดหลายๆอย่างที่มันทำให้เกมมิ่งเกียร์จาก Corsair น่าใช้มากยิ่งขึ้นนี่เป็นหน้าตาของตัวกล่องนะครับมาในโทนเหลืองดำนะครับแล้วก็ตัวเมาส์มีอยู่2สีนะครับคือสีดำตัวนี้กับสีขาวนะครับฟีดเมาส์ครับจากโรงงานเขาจะติดเป็นฟีดเส้นเล็กแบบนี้นะแล้วก็จะมีฟีดเพิ่มเติมนะครับซึ่งเป็นฟีดผืนใหญ่สามารถมาเปลี่ยนได้ให้แอลกอฮอล์มาด้วยนะครับสำหรับเวลาลอกฟีดสายเคเบิลครับอันนี้เป็นสายที่แข็งนะคิดว่าเสียบเล่นไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่แล้วก็กริปเทปครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้างกริปเทปตรงนี้เหนียวมากเป็นเท็กเจอร์สักๆนิดหน่อยแต่ความเหนียวโคตรเหนียวเลยกริปเทปดีมากครับตัวรับครับอันนี้สามารถรองรับคลื่นเรียกสูงสุดได้ที่ 8,000 นะครับซึ่ง Corsair เขามีตัวรับแบบนี้แล้วนะแล้วก็ตรงนี้ครับมันจะเป็นคลิปหนีบนะครับไว้สำหรับเวลาหนีบกับแผ่นรองเมาส์อะไรประมาณนี้เรื่องของน้ำหนักครับผมอยากจะให้ลืมเจ้า Saber ตัวเก่าไปเลยเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยหนักประมาณ80กรัมครับซึ่งถือว่าเป็นเมาส์ที่หนักพอสมควรเลยในยุคนั้นนะครับอันนี้ครับ V2 ตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่35 กรัมนะครับซึ่งตามข้อมูลเขาบอกว่าหนักประมาณ36กรัมนะครับแต่35กรัมถือว่าโคตรเบาเป็นลำดับต้นๆของเมาส์เกมมิ่งเลยนะซึ่งตามข้อมูลเนี่ยCorsairเขาบอกว่าเมาส์ตัวนี้เบาที่สุดในโลกนะครับแต่จากประสบการณ์ของผมนะครับมันก็มีเมาส์ที่เบากว่านี้เหมือนกันแต่จะพูดว่าไงดีเมาส์ตัวนี้อาจจะเป็นเมาส์เบาที่สุดในโลกในแบรนด์ชั้นนำของโลกแล้วกันนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับแบรนด์ชั้นนำต่างๆนะครับยังไม่มีตัวไหนที่ทำน้ำหนักได้ประมาณนี้เลยนะฮะขอลองเปรียบเทียบไวๆในเรื่องของน้ำหนักละกันตัวนี้ X2 Crazy Light จาก Pulsar ครับ38 กรัมนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ Damoshark M5 Air นะครับเมาส์ฟิงเกอร์ทิปเป็นคาร์บอนนะครับ32 กรัมครับสังเกตว่าเบากว่าเจ้า Saber V2 นิดเดียวเองต้องชื่นชมนะครับที่ทาง Corsair เขาได้รีดน้ำหนักที่เบาประมาณนี้นะครับถือว่าเบามากๆตัวหนึ่งเลยเรื่องของรูปทรงนะครับทาง Corsair ก็มีการทำงานร่วมกับ Pro Player Game FPS นะครับก็เลยได้มาเป็นรูปทรงประมาณนี้ครับถือว่าเป็นรูปทรงที่มีความแบบเซฟอะไม่ได้มีความแปลกอะไรนะครับเป็นรูปทรงสมมาตรที่มีความแบบสมบูรณ์มากๆนะครับคิดว่ามันเป็นรูปทรงที่เวลาใครมาจับก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แปลกอะไรเลยอย่างที่บอกครับ Saber ตัวนี้มีความแตกต่างกับตัวแรกเยอะมากๆนะครับรูปทรงเนี่ยฟ้ากับเหวเลยรูปทรงนี่เทียบกันไม่ได้เลยนะครับ Saber ตัวแรกมันจะเป็นเมาส์ทรงใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีความสโลปลงคล้ายๆเมาส์ทรง ergonomic นะครับมีความเป็นไฮบริดหน่อยๆนะครับส่วนตัวเนี้ยออกแนวไซส์เล็กนะครับเป็นเมาส์ทรงสมมาตรออกแนวไซส์เล็กนะครับตรงกลางแคบนิดนึงนะครับแล้วก็ท้ายบานออกอันนี้ครับจุดคลิกไม่ได้ต่ำนะครับเป็นเมาส์ทรงเขาเรียกว่าเป็นทรงมาตรฐานเลยอะไม่ได้มีความแตกต่างจากเดิมอะไรเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบรูปทรงนะครับผมอยากจะเปรียบเทียบกับ Viper Mini นะครับก็ตามภาพนี้เลยนะครับสังเกตว่าจะมีสัดส่วนอะไรต่างๆที่มีความคล้าย Viper Mini พอสมควรเลยนะครับเรื่องของความยาวความสูงความกว้างนะครับพอมาเทียบกับของจริงนะครับ Viper Mini ส่วนกริปจับจะมีความแคบพอสมควรนะครับผมวัดสดๆเลยอันนี้ครับได้ประมาณ 55.8 นะครับส่วน Saber V2 นะครับ Saber V2 อยู่ที่ประมาณ 56.7 นะครับก็ Saber จะมีความกว้างของบริเวณกริปจับมากกว่านิดนึงนะครับจุดคลิกมีความใกล้เคียงกันนะครับความยาวแล้วก็ส่วนสโลปลงด้านท้ายมีความใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นครับ Saber V2 มีความคล้ายกับ Viper Mini มากเพียงแต่ว่าส่วนกลางจะมีความกว้างกว่านิดนึงก็จะได้เรื่องของความมั่นคงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและอีกตัวที่ผมยังไม่เคยจับนะครับแต่ถ้าเกิดดูเรื่องของตัวเลขเนี่ยมันมีความคล้ายกันมากๆนะครับนั่นก็คือเจ้า Superlight 2C หรือว่า G Pro Mini นะครับสัดส่วนต่างๆนะครับต่างกันประมาณ 1-2 มิลนะครับแล้วก็น้ำหนักมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับถ้าเกิดเราจะบอกว่าเจ้า Saber มีความคล้ายกับ G Pro Mini ก็อาจจะพูดได้เหมือนกันนะถ้าเกิดดูในเรื่องของลายเส้นนะครับ
แล้วก็การจับเนื่องจากเป็นเมาส์ไซส์เล็กเนอะคนที่มีมือขนาดเล็กแล้วจับแบบปาล์มกริปนะครับคิดว่าน่าจะเข้ากับเมาส์ตัวนี้มากๆเพราะว่าสโลปอะเรื่องของสัดส่วนอะผมรู้สึกว่ามันมีความโค้งแบบเป็นธรรมชาติมากเลยจับแบบปาล์มกริปวางมือได้ดีมากนะครับแต่ส่วนตัวผมจะจับแบบคอกริปเนาะก็จะมีแง่งให้วางนิ้วโป้งอีกนิดนึงนะครับตัวนี้ซัพพอร์ตอุ้งมือค่อนข้างดีส่วนท้ายเนี่ยแล้วก็ตัวเมาส์จะมีความเหมือนเป็นเมาส์ตัดๆหน่อยอะตรงนี้มันจะไม่แหลมนะครับเมาส์ตัวอื่นตรงนี้จะมีความแหลมแต่เนี่ยมันจะเหมือนแบบทู่ๆเลยจะมีความดันกับอุ้งมือเราได้ดีมากด้านหน้าเหมือนกันด้านหน้าก็เป็นทู่ๆนิดนึงพื้นผิวก็เป็นพื้นผิวที่มีความฝืดๆนะมีความเรียบๆฝืดๆดีแล้วก็ให้กริปเทปมาด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเพิ่มความหนึบด้านข้างมีแค่ลวดลายตรงนี้นะครับแต่ไม่ได้เพิ่มความฝืดอะไรนะครับด้านล่างมีแค่สวิตช์เปิดปิดนะครับสังเกตว่าจะไม่มีปุ่มปรับเปลี่ยน DPI นะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะลดน้ำหนักให้มากที่สุดนะครับก็เลยวิธีเปลี่ยน DPI ก็คือต้องกดคลิกขวากับเว็บเวิร์ดค้างไว้ประมาณ3 วินะครับมันก็จะเปลี่ยนไปตามสเต็ปหรือว่าสามารถใช้เปลี่ยน DPI ทางเว็บไดเวอร์ก็ได้นะครับจะสะดวกกว่าสำหรับเซนเซอร์นะครับอันนี้เป็นเซนเซอร์ของ Corsair นะครับ Marksman Sensor แต่จริงๆมันก็คือพวก PR 3950นั่นแหละนะครับค่า IPS 750นะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33,000 นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวแรกหรือเปล่านะครับที่ทาง Corsair เขาให้ตัวรับสัญญาณมาเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับซึ่งก็ดีมากๆเลยแล้วก็สามารถรองรับ polling rate สูงสุดได้ที่ 8,000 นะครับตรงนี้จะเป็นคลิปนะครับไว้ให้เราหนีบกับแผ่นรองเมาส์นะครับทำให้ตัวเมาส์มันใกล้กับตัวรับมากที่สุดนะครับแบตเตอรี่ครับ250มิลลิแอมป์นะครับก็นั่นแหละให้ก้อนเล็กมาเพื่อที่จะทำให้เมาส์มันน้ำหนักเบาที่สุดนะครับก็ polling rate 1,000 ใช้ได้ประมาณ70ชั่วโมงครับแล้วก็ polling rate 8,000 ใช้ได้ที่ประมาณ16ชั่วโมงสวิตช์ตัวเนี้ยผมแอบแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าเขาใช้สวิตช์ที่เขาได้พัฒนาเองนะครับเป็น custom tune tactile mechanical switch นะครับไม่ใช่ optical switch นะครับอันนี้เป็น mechanical รองรับการคลิกประมาณ100ล้านครั้งนะครับ feeling การคลิกมีความเบาๆหนึบฟิลแท็กทายอ่ะฟังเสียงก่อนดีกว่าผมรู้สึกว่าเป็นสวิตช์ที่มีพรีทาวเวลนิดหนึ่งไม่ได้นิ่งมากไม่ได้คมเท่าพวกออมรอนออปติคอลนะครับแต่ก็นุ่มๆดีนะครับใช้แรงไม่เยอะมีความนุ่มมีความนุ่มปลายคล้ายๆพวกของ Razer เหมือนกันสคอร์วิวดีนะครับแบ่งสเต็ปชัดเจนดีแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมดีใจมากๆนะครับคือ Corsair สามารถตั้งค่าผ่านเว็บได้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เจ้า IQ แล้วซึ่งที่ผมเคยรีวิวเมาส์จาก Corsair ไปนะครับอันนี้พูดตรงๆเลย IQ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับแบรนด์ Corsair ครับมันเป็นซอฟต์แวร์ในการตั้งค่าที่ใช้งานยากมากๆนะครับซึ่ง Saber ตัวนี้ครับตั้งค่าผ่านเว็บได้แล้วนะครับกดเชื่อมต่อเข้ามานะครับก็จะเจอกับหน้านี้โดยรวมนะหน้าตาคล้ายๆกับเกมมิ่งเกียร์ตัวอื่นแหละนะครับตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับแล้วก็ DPI นะครับสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ Macro Manager สามารถตั้งค่า Macro ได้เหมือนกันแต่เราจะไม่เห็นเรื่องของการตั้งค่าเซนเซอร์ใช่ไหมเนี่ยมันมีแค่3โหมดตรงนี้ใช่ไหมซึ่งต้องมาดูตรงนี้ครับ Device Setting นะครับอันนี้เริ่มแปลกๆแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราเคยใช้แบรนด์อื่นๆน่ะมันจะรวบรวมเป็นหน้าเดียวกันใช่ไหมเราก็แค่เลื่อนไป Performance อะไรประมาณเนี้ยแต่เนี่ยครับมันจะแอบอยู่ด้านล่างนะแล้วก็ปริมาณแบตนะครับแล้วก็ polling rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็ตรงนี้พวก firmware upgrade อะไรต่างๆเนอะซึ่งทำไมเขาไม่ทำให้มันอยู่หมดเดียวกันเลยอันนี้ก็แอบขัดใจนิดนึงเนอะแต่ก็ดีครับเราไม่ต้องใช้ IQ แล้วซึ่ง IQ เนี่ยผมบอกตรงๆมันปรับอะไรยากมากๆนะครับกว่าเราจะตั้งค่าอะไรต่างๆผมก็งงไปหลายนาทีเลยผมรู้สึกชอบอันนี้มากๆเลยนะครับมันทำให้เราตั้งค่าเมาส์ได้ง่ายมากขึ้นครับ polling rate นะครับ 8,000 ยาวๆครับประมาณนี้ครับถือว่าเสถียรนะครับแล้วก็มีค่า latency ที่ต่ำมากๆครับความรู้สึกการเอาไปใช้เล่นจริงนะครับบอกเลยว่าเบาโคตรเบาจนผมต้องปรับตัวคือน้ำหนักประมาณเนี้ยผมไม่ค่อยเคยใช้เท่าไหร่เว้ยคือรูปทรงประมาณเนี้ยมันไม่ได้แปลกนะรูปทรงประมาณนี้มันคล้ายๆพวกไวเปอร์คล้ายๆพวกฮิสแกนที่ผมเคยจับเคยใช้มาแล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยน้ำหนักมันประมาณ35 กรัมซึ่งผมถือว่าเบามากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบเมาส์เบาอาจจะต้องมองข้ามตัวนี้แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันที่ชอบเมาส์เบาๆนะครับตัวนี้เบาจริงๆนะครับแล้วก็มันเป็นเมาส์เบาที่งานประกอบยังถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับบีบอะไรแรงๆไม่มีเสียงนะครับเขย่าไม่มีเสียงซึ่งก็อันนี้ชื่นชมนะเพราะว่าการที่จะทำเมาส์เบาสักตัวมันทำยากนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของวัสดุที่มันบางลงอาจจะมีความแข็งแรงน้อยลงแต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้ยังคงมีความแข็งแรงพอสมควรอยู่
ข้อสังเกตอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของสวิตช์มั้งเพราะว่าในยุคนี้เมาส์หลายๆตัวเขาใช้เป็นออปติคอลแล้วแต่ตัวเนี้ยเขาใช้เป็นเมคานิคอลนะครับแต่ก็ทางคอแซเขามีการจูนแหละมีการปรับปรุงของเขาเองนะครับที่สำคัญคือเรื่องของราคานะครับราคาถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับราคาประมาณ 3,000 ปลายๆไม่ถึง 4,000 นะครับแล้วก็คอแซเขาก็มีรับประกันของเขาเนอะก็เป็นประกันสูงภัยด้วยซึ่งอันนี้ถือว่าชื่นชมเมาส์ระดับท็อปเทียร์นะครับน้ำหนักเบาแต่ราคาประมาณนี้ผมถือว่าโอเคมากๆนะครับราคาถูกกว่าเจ้าอื่นๆในตลาดพอสมควรใครที่เหมาะกับเมาส์ตัวนี้ครับอย่างแรกเลยคือมันเป็นเมาส์ไซส์เล็กนะคนที่มือเล็กน่าจะเหมาะมากๆเลยส่วนคนมือใหญ่อย่างผมได้ทดลองเล่นแล้วก็แอบปรับตัวนิดนึงเนื่องจากมันเป็นไซส์ที่เล็กแต่จริงๆมันมีไซส์ที่เท่ากับ Viper Mini แหละมันไม่ได้แปลกอะไรนะครับ35 กรัมสำหรับผมถือว่าเบามากๆเลยก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันว่ามันเบาที่สุดในโลกนะครับเพราะว่าก็มีเมาส์ตัวอื่นที่เบากว่านี้เหมือนกันแต่ผมพูดอย่างนี้ดีกว่ามันเบาเป็นระดับต้นๆนะครับในแบรนด์ชั้นนำของโลกนะครับสุดท้ายครับผมอยากจะบอกว่าคอแซมาถูกทางแล้วล่ะที่เขามีการปรับปรุงอะไรต่างๆที่ดีขึ้นนะครับให้ตัวรับ 8K มาด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ IQ แล้วตั้งค่าผ่านเว็บได้แล้วนะครับแล้วก็รูปทรงเป็นรูปทรงที่สามารถเข้ากับใครหลายๆคนได้ดีมากขึ้นครับผมถือว่าสิ่งนี้มันเป็นการพัฒนาที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรายังคงเฝ้ารอครับเกมมิ่งเกียร์ตัวต่อไปของคอแซครับ